ก็อาถรรพ์เสียงร้องตะโกนอย่างยินดีปรีดาของพวกแสวงโชคบนเรือนั่นได้ทำให้เกิดความแตกตื่นต่อหลายสรรพสิ่งที่กำลังดำผุดดำว่ายอยู่บริเวณนั้นเชิดชี้ชวนให้พรรคพวกดูฝูงปลาตัวโตๆที่กำลังแหวกว่ายตรงดิ่งไปยังเกาะอย่างตื่นตกใจที่มีมนุษย์และก็เรือได้ลุกล้ำเข้ามาและพวกมันก็คงจะคิดว่าพวกมนุษย์นั่นก็เป็นสัตว์ประหลาดนั่นเองพวกเราดูปลาพวกนั้นสิตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะมันคงจะตกใจเสียงฮูเล่ของปานแน่ๆผมว่านะพวกมันเลยว่ายน้ำหนีกันอุลหม่านทีเดียวเชิดพูดอย่างขบขันแต่แล้วความตลกขบขันและเพลิดเพลินของหมู่คณะก็ต้องหยุดลงอย่างฉับพลันเหมือนโดนตัดฉากเพราะเมื่อเราฝูงปลาตัวโตๆประหลาดเหล่านั้นได้ว่ายหนีไปถึงฝั่งแล้วพวกมันกลับค่อยๆยื่นขยายสิ่งหนึ่งออกจากตัวของมันทั้งสี่ด้านและอะไรกันนั่นตอนนี้พวกมันประกันเดินลุยขึ้นบนชายหาดอย่างหน้าตาเฉยและก็สิ่งที่ยื่นออกมาจากตัวของมันที่แท้มันก็เป็นตีนหรือว่าเท้าของมันนั่นเองทุกคนโดยเฉพาะเชิดที่เห็นเป็นคนแรกแทบจะช็อกพอยกมือขึ้นขยี้ตาและเอามือปิดปากแน่นปลาพี่ตีนเสียงใครคนหนึ่งในคณะนั้นตะโกนขึ้นปลุกให้คนอื่นๆมีสติกลับคืนมาอีกครั้งใช่แล้วปลาที่แหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลรอบๆเกาะล้วนมีตีนทั้งสิ้นไม่ต่างจากปูและยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้วิพากษ์วิจารณ์ใดๆก็กลับมีเสียงหัวเราะดังออกมาจากปลาเหล่านั้นมันเป็นเสียงหัวเราะแปลกๆแหลมๆแต่ฟังออกว่าเป็นเสียงหัวเราะแน่ๆเสียงหัวเราะที่ดังออกมาจากปากของเหล่าปลาร่วม30-40 ตัวนั่นเมื่อพวกมันรวมกลุ่มกันแล้วก็ยิ่งทำให้เสียงเหล่านั้นดังก้องไปทั่วหาดเปลี่ยวจุมพลและคณะถึงกับอึ้งกิมกี่ยิ่งกว่าตอนที่พวกพญาแร้งโฉบมาและขโมยเหยื่องูยักษ์สิ่งนั้นว่าแปลกประหลาดพิสดารแล้วก็ยังเทียบกันไม่ได้เลยกับปลามีตีนเหมือนกับปูแต่ว่ามี4 ตีนซ้ำยังหัวเราะได้เหมือนมนุษย์ซะอีกพวกเรามาเจอเอาก็อาถรรพ์เข้าแล้วลุงทองพูดเหมือนรำพึงแต่เดี๋ยวนะแกพูดเองเอามีอะไรหรือลุงเชื่อถามกล่าวว่าไอเสียงที่ปลาบ้านั่นนะมันหัวเราะนะบางทีอาจจะไม่ใช่เสียงหัวเราะนะอ้าวลุงปานแย้งออกมาปล่อยเห็นกันอยู่ว่ามันอ้าปากเห็นฟันแหลมหัวเราะอยู่ทุกตัวแล้วถ้าไม่ใช่มันหัวเราะแล้วใครล่ะที่หัวเราะน่ะใจเย็นๆไหนปานเอ็งฟังข้าก่อนสิวะข้าคิดว่าไอเสียงหัวเราะที่เราได้ยินน่ะมันน่าจะเป็นเสียงร้องแบบธรรมชาติทั่วไปของไอพวกปลาประหลาดชนิดนี้ก็ได้แต่มันดันร้องคล้ายกับเสียงคนหัวเราะน่ะก้าวทีครับพี่ทองผมเห็นด้วยนะกับความคิดนี้น่ะพวกมันน่ะคงจะเป็นร้องธรรมดาแบบของมันนั่นแหละมันเป็นไปไม่ได้ที่สัตว์จะหัวเราะนักบัดเท้าอย่างที่เราเห็นนั่นมันก็ไม่ถึงกับแปลกนักเพราะว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่เราไม่เคยรู้เคยเห็นน่ะแต่เรื่องหัวเราะนี่ไม่น่าจะใช่แน่ๆนะสรุปแล้วพวกเราน่ะเลิกกลัวเลิกกังวลกับมันไปเลยนะเอาล่ะผมจะตั้งชื่อใหม่ให้กับปลาพวกนี้เองเรียกมันว่าปลาปูก็แล้วกันจุมพลว่าอย่างจริงจังและเริ่มทำการชะลอเรือก่อนจะดับเครื่องยนต์ในที่สุดผมว่าเรือคงเข้าใกล้สุดได้แค่นี้ล่ะพวกเราต้องลุยน้ำเข้าไปเราจะไปกัน3 คนก่อนเหลือไว้เฝ้าเรือสักคนโอเคไหมครับจุมพลถามคณะอย่างขอความเห็นผมว่าไปกันหมดนี่แหละให้เฝ้าเรือไว้เราก็เป็นกังวลอีกลุงทองว่า
ถ้างั้นก็เอาตามที่พี่ทองว่าก็ได้นะเอาล่ะเอาปืนเอาอุปกรณ์สำคัญไปพร้อมเอามีดไปด้วยนะถ้าทุกอย่างปกติเราจะกลับมาเอาสัมภาระอีกทีเขาบอกและทั้ง4 คนก็ค่อยๆทยอยลงจากเรือในระดับที่น้ำลึกถึงหน้าอกก่อนจะค่อยๆลุยขึ้นฝั่งของเกาะอย่างช้าๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะรู้สึกว่าจะมีหินแหลมใต้น้ำมันมีอยู่เยอะระวังหน่อยค่อยๆเหยียบลงไปพวกเราเชิดร้องบอกคณะและเตือนให้คอยระวังฝ่ายปลาประหลาดพวกนั้นเมื่อพวกมันมองเห็นผู้บุกรุกพวกมันต่างค่อยๆหนีหายและแฝงเร้นเข้าตามซอกโพรงในน้ำชายฝั่งกันอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่วายมีเสียงหัวเราะประหลาดดังแว่วให้ได้ยินเป็นระยะทั้งหมดลอยน้ำกันถึงชายหาดที่มีลักษณะเป็นหาดหินเล็กหินน้อยและหินนั้นออกสีดำแทบจะไม่มีที่เป็นขนาดเล็กๆให้ละเอียดเลยและมันไม่เหมาะที่จะลงเล่นน้ำแต่ว่าเหมาะสำหรับตกปลามากกว่าและในเกาะประหลาดนั่นกลับมีต้นมะพร้าวขึ้นอยู่อย่างมากมายตามชายหาดคงจะเป็นลูกมะพร้าวที่ลอยมาตามน้ำทะเลแล้วมาติดค้างที่ชายหาดแล้วก็งอกขึ้นมาเมื่อต้นแม่ให้ผลจนสุกมันก็ร่วงหล่นและงอกขึ้นเรื่อยๆเต็มไปหมดนับได้ร่วม100 ต้นเลยทีเดียวแต่ที่น่าสนใจก็คือผลมะพร้าวเหล่านั้นกลับมีสีดำและรูปทรงเหมือนมะพร้าวแฝดคือมี2 ลูกอยู่ติดกันโอ้เย็นนี้เรามีน้ำมะพร้าวกินกันแล้วพวกเราจุมพลบอกพักพวกพลางเดินมานั่งที่ใต้โคนต้นมะพร้าวต้นหนึ่งเขาหยิบลูกที่หล่นเรี่ยราดขึ้นมาดูอย่างแปลกใจพลางบอกพักพวกว่าผมพิจารณาดูแล้วนะลักษณะของมันเหมือนมะพร้าวชนิดหนึ่งทางแถบหมู่เกาะของแอฟริกาน่ะนี่ก็ไม่แน่ว่าไอ้มะพร้าวนี่ต้นกำเนิดอาจจะล่องลอยมาจากทางโน้นก็ได้นะครับโอ้มันลอยมาไกลเป็นพันไมล์เลยทีเดียวเขารำพึงทุกคนมุงดูด้วยความสนเท่แล้วก็การเดินเข้าไปในเกาะที่ดูคล้ายๆว่ามีทางเดินเล็กๆอยู่เบื้องหน้าท่ามกลางหมู่ไม้นั้นมีทางเดินที่รกเรื้อตั้งอยู่ลักษณะเหมือนกับเป็นทางด่านสัตว์แต่ว่าสภาพป่ารอบๆทางเดินที่มองเห็นนั่นก็ไม่ได้รกอะไรมากคล้ายๆป่าเบญจพรรณมันมองเห็นทะลุไปได้ไกลแต่ทางเดินนั้นยังเป็นที่สงสัยกันว่าเกิดจากฝีมือของมนุษย์หรือเป็นทางเดินของสัตว์คล้ายๆทางด่านสัตว์ในป่าพวกเราต้องระวังตัวทุกอย่างก้าวนะเรายังไม่รู้ว่ามีอะไรแปลกๆอยู่บ้างดูสิดูไอ้ปลาประหลาดนั่นเป็นตัวอย่างก็คงจะรู้นะว่าก่อนนี่มันไม่ธรรมดาชุมชนพร้อมเตือนพรรคพวกดึงเอาปืนพกสั้นที่เขาเหน็บมาเขาดึงมากระชับไว้ในมือคนอื่นๆเมื่อเห็นต่างก็ทำตามยกเว้นลุงทองที่มีเพียงไม้เท้ายาวประจำตัวขนาดพอเหมาะพอเจาะโดยที่หลายคนไม่รู้เลยว่าไม้เท้าเหล็กนั่นที่จริงแล้วมันก็คือปืนที่ดัดแปลงทำอย่างแนบเนียนและมันก็มีอานุภาพรุนแรงโดยน้องชายของลุงทองที่เป็นทหารอยู่ต่างจังหวัดเป็นคนจัดการทำให้แกไว้ใช้ตามที่แกอยากได้มานานแล้วถนนรั้วทางเดินนั่นได้พาทุกคนผ่านดงมะพร้าวสลับกับป่าระมะเตี้ยๆประสานด้วยเตยทะเลเป็นระยะเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งซ่ามันยังดังให้ได้ยินตลอดเวลาทุกคนเดินมาติดอยู่ที่ริมภูเขาหินเตี้ยๆที่ไม่สูงมากนักและฝั่งหนึ่งของภูผานั่นมีน้ำทะเลเข้ามาถึงเป็นคลองแคบๆขนาด20-30 เมตรโดยประมาณเมื่อเชิดลองยังความลึกของมันที่นำน้ำทะเลเข้ามานั้นแล้วเขาก็ดิดนิ้วบอกมีอะไรที่เชิดปานถามจุมพลก็หันมามองด้วยความแปลกใจแต่การแล้วคุณจุมพลแต่การอะไรที่เชิด
ก็ไอ้คลองลวดทางที่น้ำทะเลเข้ามาเนี่ยที่ผาเตี้ยๆนี่นะผมว่าเราจะเอาเรือเข้ามาได้นะครับแต่ว่าต้องลองสำรวจมาตลอดเส้นทางก่อนผมว่าฝั่งของเกาะฝั่งนี้น่ะน้ำมันลึกกว่าที่เราเลยเข้ามาอีกฝั่งผมว่าเรือต้องเข้ามาได้แน่ๆโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็วิเศษจะได้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเรือถ้างั้นเอาอย่างนี้นะคุณกับปานน่ะกลับไปเอาเรือผมกับลุงทองจะออกสำรวจกันล่วงหน้าแต่เมื่อมาถึงพวกคุณน่ะรออยู่บนเรืออย่าไปไหนนะจนกว่าผมกับลุงทองจะกลับมาโอเคครับคุณจุมพลเอาตามนี้ก็ได้เชิดบอกอย่างกระตือรือร้นแล้วก็รีบย้อนกลับไปทางเดิมเพื่อไปยังเรือทันทีเขาคิดว่าก็ต้องนำเรืออ้อมมาอีกฝั่งถึงจะเข้าตรงมาทางนี้ก็ได้ดูและเห็นทางเข้าไว้แล้วมันมีต้นไม้น้ำคล้ายๆต้นลำพูได้ขึ้นบังสายตาปิดบังทางเข้าอยู่แทบจะดูไม่รู้เลยทีเดียวและในขณะที่เขาเดินย้อนกลับไปที่เรือเขากับปานไม่รู้ตัวเลยว่าได้มีสายตาหลายคู่ได้จ้องมองเขาทั้งสองอยู่ด้านหลังอย่างแปลกใจระคนระแวงภัยส่วนจุมพลกับลุงทองนั้นพวกเขาก็เริ่มต้นปีนป่ายขึ้นบนภูเขาเตี้ยๆที่มีลักษณะเป็นหน้าผาสลับกับเนินขึ้นลงและเมื่อพากันเดินขึ้นไปได้ครึ่งทางทั้งคู่ก็มองเห็นท้องทะเลและก็มองเห็นเรือได้อย่างชัดเจนที่ยังคงจอดอยู่อย่างเงียบสงบแล้วก็ได้เห็นเชิดกับปานกำลังลุยน้ำไปที่เรือมันเป็นภาพเล็กๆสุดสายตาอีกราวครึ่งชั่วโมงสองคนนั่นน่ะคงกลับมาพร้อมกับเรือนะจุมพลพูดแต่อย่างนั้นพวกเราลองขึ้นไปต่อกันอีกคุณจุมพลผมน่ะเห็นนกนางแอ่นน่ะบินเข้าๆออกๆอยู่ที่ตรงโน้นนะผมว่าต้องมีถ้ำแน่ๆตรงที่ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นน่ะเราไปดูกันเถอะเผื่อว่ามีอะไรแปลกๆลุงทองชวนคุณจุมพลโอ้มันสูงนะลุงทางไปก็ไม่มีผมว่าต้องไต่ลงแล้วก็ต้องปีนขึ้นไปใหม่อีกทางนะใช่แล้วคุณจุมพลแต่ว่าคุณได้ยินเสียงอะไรไหมอ้าวเสียงอะไรเลยครับจุมพลถามก็เสียงน้ำตกไงครับนั่นได้ยินไหมอ๋อได้ยินแล้วทีนี้พอจะนึกอะไรออกบ้างไหมครับผมบอกให้ก็ได้แต่ลายแทงบอกว่าที่เก็บสมบัติน่ะต้องไปทางภูเขาน้ำตกลุงทองเตือนความจำโอ้ใช่จริงด้วยลุงผมนี่ขี้ลืมจริงๆผมว่าผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะถ้างั้นเราก็ลุยกันเลยลุงไปที่น้ำตกกันในราว10 นาทีทั้งคู่ก็ไต่ลงจากเขาเดิมแล้วก็ย้อนขึ้นอีกภูเขาที่ได้ยินเสียงน้ำตกและยิ่งเดินเข้าไปใกล้เสียงน้ำก็ยิ่งดังมันได้ยินอย่างถนัดชัดเจนเรียกความตื่นเต้นและก็พลังใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นการมาถูกทางแล้วนั่นเองและหลังจากนั่งพักกันพอประมาณทั้งคู่ก็เดินมาถึงทานน้ำตกขนาดกลางมันสูงราวๆ30 เมตรเสียงตกดังโครมครามถาโถมลงมาจากหน้าผาชันนั่นและเมื่อทั้งคู่จ้องมองไปรอบๆก็ไปสะดุดตากับโพรงถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่หลังบ้านน้ำตกในชั้นที่3โดยลุงทองแกได้เห็นอย่างบังเอิญเพราะว่ามีแสงสะท้อนวับๆจากอะไรบางอย่างออกมาจากด้านในถ้ำนั่นตอนแรกแกคิดว่าอาจจะเป็นประกายน้ำตกสะท้อนแสงแดดแต่เมื่อมองดูอย่างตั้งใจมันกลับเป็นสิ่งที่สะท้อนแดดจากภายในนับว่าเป็นความโชคดีของทั้งคู่เพราะว่าถ้ามาที่นี่อีกเวลาหนึ่งก็คงจะไม่สามารถที่จะเห็นประกายสะท้อนแบบนี้ได้แน่เนื่องจากว่าแสงอาทิตย์ได้ย้ายมุมไปแล้วนั่นเองเราลองฝ่าเข้าไปดูว่าในถ้ำนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างนะแวบออกมาลุงทองว่า
ก่อนนั่นนะสิลุงไม่ใช่ว่าใครเอาซองตะกั่วที่หุ้มบุหรี่มาทิ้งไว้นะมันเลยสะท้อนน่ะจุมพลพูดติดตลกมันก็ไม่แน่นะคุณจุมพลทุกอย่างเป็นไปได้เสมอเพราะว่าเราลองไปดูกันเถอะเดี๋ยวพวกนั้นมาแล้วไม่เจอเราน่ะเขาจะเป็นห่วงถ้าเราช้ามากลุงทองว่าไม่เป็นไรลุงผมสั่งพวกเขาไว้แล้วว่าให้รอพวกเราเขาคงจะเข้าใจว่าการสำรวจน่ะอาจต้องใช้เวลาจุมพลบอกกับลุงทองแล้วก็ชวนกันเดินลุยฝ่ากระแสน้ำเข้าไปอย่างระมัดระวังทั้งคู่ได้พลุกหายเข้าไปในม่านน้ำตกบนชั้นที่3แล้วก็พบว่าหลังม่านน้ำตกอันหนาทึบนั่นมีโพรงถ้ำอยู่จริงๆและก็มีขนาดใหญ่โตมโหฬารปานท้องพระโรงเลยทีเดียวและมันก็งดงามปานอยู่ในปราสาทราชวังก็ไม่ปานและเจ้าสิ่งที่เปล่งประกายส่องแสงแวบๆแวมๆอยู่นั่นที่แท้แล้วมันก็คือแมงมุมใช่แล้วและมีแมงมุมอยู่ในโถงถ้ำนับสิบตัวและเป็นแมงมุมสีน้ำเงินสีวาวสะท้อนแสงแดดอย่างน่าประหลาดพวกมันก็อยู่กลางดงใหญ่ที่มันถักทอขึ้นมาตามผนังถ้ำหลายจุดมีขนาดตัวเท่ากับผลส้มโชกุนแต่ว่าพวกมันไม่มีท่าทางดูร้ายแต่อย่างใดเมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาพวกมันเพียงแต่ว่าสงบนิ่งคอยดูท่าทีอยู่แค่นั้นเองเราเข้าไปดูด้านในกันเถอะลุงจุมพลชวนแล้วก็พากันเดินลึกเข้าไปในโถงถ้ำที่มีแสงสว่างจากด้านบนได้ส่องลอดลงมาเป็นระยะจนมาทะลุออกทางด้านนอกอย่างกระทันหันและเมื่อออกมาได้แค่ไม่กี่ก้าวก็ต้องเดินต่อไปยังโพรงถ้ำอีกถ้ำที่อยู่ถัดไปไม่ไกลซึ่งทางเดินนั้นบังคับให้ต้องเดินเข้าไปในทางนั้นโดยอัตโนมัติระหว่างถ้ำสองถ้ำนั่นเป็นหุบเหวลึกมากมีทางเดินแคบๆพอเดินได้ให้เดินไปยังอีกถ้ำอย่างน่าหวาดเสียวโอ้น่าเสียวชัยลุงทองอุทานเมื่อแกมองลงไปยังเบื้องล่างแต่เมื่อเดินผ่านมันจนมาถึงอีกถ้ำสองคนก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าภายในถ้ำนั่นได้มีหีบโบราณกองอยู่เต็มไปหมดรวม50 หีบอีกทั้งพวกถ้วยโถโอชามที่เป็นลวดลายสีสันแปลกประหลาดก็ได้กองระเกะระกะเต็มลานหน้าถ้ำรวมถึงอาวุธพวกมีดดาบและก็ปืนพกแบบโบราณก็มีซึ่งที่ด้ามปืนนั้นทำจากงาช้างแกะสลักเป็นลวดลายแปลกๆมีรูปหัวกะโหลกไขว้อยู่ที่ด้ามปืนโบราณเหล่านั้นจุมพลได้ลองเขย่าหีบใบหนึ่งดูก็ปรากฏว่ามันหนักอึ้งเลยทีเดียวเหมือนกับว่าด้านในของหีบนั่นได้บรรจุอะไรสักอย่างที่เป็นของมีน้ำหนักไว้และก็ไม่ต้องสงสัยนานเมื่อลุงทองได้ลองเปิดอีกหีบดูด้วยการงับกับไม้เท้าพิเศษของแกซึ่งอีกด้านของไม้เท้านั่นได้ทำเป็นฝักมีดเหล็กกล้าแต่แล้วสิ่งที่อยู่ในหีบนั่นก็ทำให้ทั้งสองถึงกับตกตะลึงทองทั้งนั้นเลยจุมพลกับลุงทองอุทานออกมาเกือบจะพร้อมกันเหมือนกับเสียงตะโกนแต่เป็นเสียงร้องอุทานอันดังด้วยความดีใจของทั้งคู่นั่นเองก็ได้ปลุกให้ตัวอะไรบางอย่างที่นอนหลับไหลอยู่ลึกเข้าไปในถ้ำสมบัตินั่นบัดนี้มันได้ตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลันจากเสียงของทั้งสองและบัดนี้เจ้าตัวประหลาดนั่นก็ได้ก้าวย่างเดินออกมาจากก้นถ้ำลึกด้วยความโกรธเกรี้ยวที่มีคนบังอาจบุกรุกเข้ามาถึงถิ่นที่อยู่อันประหลาดของมันร้องคำรามเสียงดังออกมาอย่างเกรี้ยวกราดเสียงร้องที่ดังออกมาจากด้านลึกของถ้ำได้ทำให้คนทั้งสองตื่นตัวและระวังตัวทันทียุ่งแล้วลูกทองเอ้ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในผมได้ยินแล้วเราถอยก่อนคุณจุมพลถอยก่อนกลับไปทางเดิมที่ถ้ำเดิมลุงทองพูดพร้อมกับตรงเข้ามา
ลากมือจุมพลที่ยังยืนตกใจอยู่ก็เพราะว่าเสียงร้องนั่นมันช่างมีพลังอำนาจเหลือเกินจนข่มจุมพลให้ชะงักอยู่กับที่แต่ลุงทองนั้นผ่านด้านการฝึกจิตมามากมายแกไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจเสียงร้องสะกดของมันแกจึงตรงเข้ามาลากจุมพลถอยออกไปและค่อยๆเดินไต่ทางเดินแคบๆนั่นกลับเข้าถึงถ้ำแรกที่อยู่ติดกันและคอยจ้องมองดูเจ้าของเสียงนั่นอย่างตื่นเต้นและใจจดจ่อและแล้วมันก็ค่อยๆโผล่ร่างออกมาแล้วโอ้นั่นมันมีลักษณะเหมือนมนุษย์เราดีๆนี่เองเพียงแต่ว่ามันมีรูปร่างที่สูงใหญ่รูปร่วม2 เมตรและสภาพของมันก็คืออมนุษย์เพราะว่ามีลำตัวเขียวและมีหางเหมือนจระเข้และมีในตาที่น่าเกลียดน่ากลัวเหลือประมาณและเจ้าอมนุษย์ตนนั้นน่าจะเป็นผู้ครอบครองเกาะประหลาดแห่งนี้ก็เป็นไปได้เลยทีเดียวบัดนี้มันได้สอดสายสายตามองหาเจ้าของเสียงได้ปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาจากห่วงนิทรารมมันร้องคำรามอย่างหงุดหงิดอีกครั้งเสียงร้องคำรามครั้งที่2ของมันทำให้จุมพลได้แอบอยู่กับลุงทองต้องสะดุ้งและหลุดปากร้องออกมาอย่างตกใจเฮ้ยและนั่นก็เท่ากับเป็นการเปิดเผยที่ซ่อนอย่างไม่ตั้งใจเจ้าอมนุษย์ตนนั้นหันขวับไปทันทีโอ้พระเจ้าเมื่อทั้งคู่เห็นหน้าตาของมันอย่างชัดเจนนั่นมันหน้าตาของงูใหญ่หรือว่าพญานาคชัดๆไม่มีผิดเพียงแต่ว่ามันมีลำตัวเหมือนคนและฉะไหนมันถึงอยู่บนภูเขาในถ้ำสมบัตินั่นลุงทองตัดสินใจตะโกนพูดออกไปทันทีสวัสดีพวกเรามาดีมาอย่างมิตรขออย่าได้ทำร้ายพวกเราหรือว่าเป็นศัตรูกันเลยเสียงเจ้าตัวประหลาดร้องสวนมาอย่างดุดันแล้วก็เดินตรงรีเข้าไปหาพวกลุงทองยังไม่เข้าใจภาษาที่ลุงทองพูดเลยเสียเวลาเปล่าลุงมันไม่รู้เรื่องเอามันเลยเอามันดีกว่าลุงพลว่าอย่างตัดสินใจปืนที่ข้างเอวของเขาถูกกระชากออกมาในขณะที่เจ้าอมนุษย์หน้าตาเหมือนงูใหญ่ยังคงเดินทื่อมาอย่างไม่รู้จักปืนทั้งที่ภายในถ้ำของมันก็มีปืนโบราณได้วางอยู่ระเกะระกะลุงพลนั้นไม่รีรอเขาเหนี่ยวไกยิงออกทันทีแจ็คเสียงดังแบบนั้นที่ทำให้จุมพลหัวใจแทบวายเขาเหนี่ยวไกปืนอีกครั้งแจ็คกระสุนด้านลุงกระสุนด้านเอาไงดีจุมพลหันไปถามลุงทองแต่ก่อนที่ลุงทองจะได้ทันยกไม้เท้าของแกที่มีปืนประดิษฐ์อยู่ในนั่นเสียงตูมใหญ่ก็ดังขึ้นจากทางด้านหลังเสียงลมที่เล่นผ่านศีรษะของคนทั้งสองอย่างรุนแรงจนรู้สึกร้อนเผาและร่างของอมนุษย์ตนนั้นก็กระเด็นผางไปทางด้านหลังเหมือนโดนถีบเฮ้ยเชิดปานจุมพลกับลุงทองตะโกนเมื่อหันไปมองทางด้านหลังและที่นั่นเชิดกับปานได้ยืนอยู่ควันจากปลายกระบอกปืนของเชิดยังลอยคุกรุ่นอยู่ส่วนปานก็กำลังประทับปืนคุมเชิงอยู่อย่างพร้อมที่จะซ้ำนี่พวกนายตามมาถูกได้ยังไงนี่อย่าเพิ่งถามเลยครับไว้ก่อยคุยกันดูโน่นมันลุกขึ้นมาแล้วเชิดรีบบอกและเมื่อหันไปมองเจ้าอมนุษย์ประหลาดที่กระเด็นลงไปก็กลับลุกขึ้นยืนได้อย่างประหลาดเหมือนกับไม่เป็นอะไรเลยไม่มีรอยเลือดหรือว่าหยดเลือดแม้สักนิดทั้งที่เชิดนั้นยิงด้วยลูกโดดเข้ากลางหน้าอกเต็มเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยทำยังไงดีจุมพลถามยิงซ้ำลุงทองตะโกนและเสียงตูมก็ดังขึ้นอีกครั้งจากปืนของปานที่จ้องอยู่ก่อนแล้วมันร้องและกระเด็นอีกครั้งคราวนี้มันนอนแน่นิ่งอยู่กับที่
คงจะจุกจุมพลที่ตั้งสติได้แล้วรีบบอกพรรคพวกทันทีผมว่าหนังมันหนามากนะคงจะยิงไม่เข้ามันแค่จุกอย่างเดียวเราเองก็ไม่อยากจะทำมันเพราะว่าเราเป็นผู้บุกรุกถ้าไม่อยากฆ่ามันก็ต้องเอาอย่างนี้ลุงทองว่าเดิมทีนะผมวางแผนไว้ว่าจะให้ปานจัดการให้ไปทำคบไฟแล้วก็เผามันไปซะเลยแต่ในเมื่อคุณจุมพลไม่อยากจะฆ่ามันแต่อย่างนั้นก็ต้องยิงซ้ำอีกรอบให้มันจุกแล้วพวกเราก็ช่วยกันมัดมันไว้ต้องทำให้ไวที่มุมห้องนะผมเห็นมีเชือกเส้นใหญ่ๆมันอยู่ข้างหีบนะหลายเส้นไม่รู้ใช้การได้หรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะใช้ได้นะโซ่ก็มีนะคงพอใช้ได้ก็ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่ลุงทองบอกนะจุมพลพูดพร้อมกับสั่งการเอาละพวกเราผมกับเชิดและลุงทองจะช่วยมัดร่างของมันตอนที่มันยังจุกอยู่ปานนายรีบยิงถล่มให้เข้าที่หน้าท้องของมันนะเอาละพอผมบอกก็ยิงเลยนะเขาสั่งแล้วก็เตรียมตัวที่จะพุ่งไปหยิบเชือกที่อยู่ด้านหลังของเจ้าอมนุษย์ตนนั้นที่ตอนนี้มันยับแย่ยับยันกำลังจะลุกขึ้นอีกครั้งแต่รอบนี้มันไม่แหกปากร้องสงสัยว่ายังคงจุกอยู่ยิงเสียงจุมพลตะโกนเป็นเสียงตูมก็ดังขึ้นจากปานจะรอคำสั่งอยู่ก่อนแล้วเจ้ายักษ์เขียวหน้าตาเหมือนพญานาคล้มลงตีแปลงอีกครั้งแต่สามคนก็ไม่รอช้ารีบคว้าเชือกเส้นขนาดเท่านิ้วโป้งผู้ใหญ่แต่พันมัดร่างของมันทั่วตัวเหมือนกับมัดตราสังไม่มีผิดโดยมันแทบจะกระดิกตัวไม่ได้เลยถ้าจะไปไหนแล้วก็คงต้องกลิ้งไปอย่างเดียวแต่มันก็เริ่มร้องออกมาแล้วด้วยความเกลี้ยกล่อมคราวนี้มันร้องไม่หยุดแต่ดูทีท่าคงจะร้องไปเรื่อยๆตามประสาพวกสัตว์ทั่วไปที่ดูไปก็น่าเวทนาแต่ว่าก็ยังดีกว่าโดนย่างสุดในตอนแรกเอาละพวกเราจุมพลพูดเราจะเอากันยังไงดีกับสมบัตินี้นะเขาพูดพร้อมกับชี้มือมายังกองหีบเหล่านั้นเหลือเชื่อครับคุณจุมพลพวกเราไม่นึกว่าจะมีสมบัติขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะมีจริงนึกว่าจะมีแต่ในนิยายปรัมปราหรือว่าในหนังที่พวกผมมาด้วยนะก็เพราะว่ารักแล้วก็เป็นห่วงคุณจุมพลกับลุงทองผมก็เลยมาไม่ได้หวังว่าจะเจอกับไอ้สมบัติอะไรนี่นะเชิดพูดปานพยักหน้ารับอย่างคล้อยตามจุมพลเลยเอ่ยขึ้นว่าแต่ในเมื่อเราน่ะได้เจอมันและมันก็มีจริงๆตามในลายแทงก็ถือว่าเป็นโชคของพวกเราเผลอๆนะพวกเรานี่แหละคือเจ้าของตัวจริงหมายความว่าอย่างไรครับคุณจุมพลที่ว่าเป็นเจ้าของตัวจริงนะปานร้องถามขึ้นจากข้างๆเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นที่บัดนี้มันนั่งฟังพวกมนุษย์คุยกันเหมือนจะหมดพิษสงก็คืออย่างนี้ปานผมว่าบางทีนะเมื่อหลายร้อยปีก่อนพวกเรานี่แหละที่เอาสมบัติเหล่านี้มาไว้ที่นี่ก็แล้วบัดนี้เราก็ได้กลับมาเอามันแล้วปานคิดดูสิจู่ๆนะเจ้าราแดพม่านะก็เอาแผนที่มาขายให้กับผมแทนที่จะเอาไปขายให้พวกซื้อของโบราณนะผมน่ะรับซื้อแต่อาหารทะเลมันก็แปลกไหมล่ะหรือว่าถ้าเป็นเรื่องบังเอิญก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ลงตัวอย่างเหลือเชื่อว่าแต่ว่าเรือน่ะเอาเข้ามาที่ลำธารนั่นได้ไหมได้สิครับคุณจุมพลผมจอดไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็รีบมาตามหาพวกของคุณจุมพลน่ะเรารอกันอยู่นานเห็นผิดสังเกตก็เลยตามรอยมาเรื่อยๆผมเห็นรอยมาหมดตรงที่น้ำตกก็เลยวนดูรอบๆแล้วก็เห็นถ้ำก็เลยคิดว่าพวกคุณน่ะคงอยากเข้ามาในถ้ำแน่ๆเชิดคุณน่ะเป็นคนไหวพริบดีมากแต่อย่างนั้นถ้าไม่มีใครคัดค้าน
พวกเราก็ขนสมบัติกันในเมื่อเรือก็อยู่ใกล้ๆแล้วและแล้วทั้ง4 คนก็ช่วยกันขนหีบแล้วก็ของอื่นๆโดยใช้เวลาเกือบตลอดวันเลยทีเดียวกว่าจะแล้วเสร็จและเมื่อเหลือบดูดวงตะวันมันก็จวนจะเย็นย่ำเต็มทนผมว่านี่น่าจะราวๆ5 โมงเย็นพวกเราเอาไงดีออกจากก่อนนี่หรือว่านอนอยู่สักคืนก่อนนะนอนในเรือนะและยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ตอบคำถามการก็มีเสียงร้องดังขึ้นไกลๆจากในทะเลอีกฝั่งเสียงนั้นเหมือนเสียงของเจ้าอมนุษย์ประหลาดแต่ว่าเสียงนั้นมันต่ำกว่าอย่างชัดเจนและชั่วขณะก็มีเสียงกูรับจากเจ้าตัวที่โดนมัดอยู่ในถ้ำบนภูเขาดังขึ้นชัดเจนเชิดพูดกูของมันมาแล้วจะเอายังไงกันดีจะเอายังไงก็ว่ามาก็หันไปขอความเห็นจากจุมพลและลุงทองทีแรกนะผมกะว่าจะอยู่ที่นี่สัก4-5 วันแต่พอเป็นแบบนี้ผมก็เดาว่ามันน่าจะมีมากกว่า2 ตัวแน่ๆและยังมีตัวอื่นๆที่เรายังไม่รู้อีกเช่นว่าไอ้ปลาตีนเหล่านั้นน่ะเราก็ยังไม่เห็นพิษสงของมันว่ามันเป็นยังไงผมว่าเราออกจากที่นี่กันเถอะทุกอย่างก็บรรลุเป้าหมายแล้วดีไหมพวกเราเอาตามคุณนั่นแหละงั้นก็ไปกันเถอะลุงทองพูดทุกคนขึ้นเรือแล้วก็ได้พาเรือแล่นออกจากฝั่งจนเข้ามาลึกถึงเขตที่มีหมอกปกคลุมก็ไม่สามารถที่จะไปต่อเพราะว่ามองไม่เห็นทิศทางเข็มทิศนั้นก็ไม่ทำงานเลยพวกเขาต้องลอยลำรอจนกระทั่งเมื่อดวงจันทร์ค่อยๆโผล่แต่พอแสงทาบทับท้องนภาและจนเมื่อราวๆตี 3ค่ำรุ่งดวงจันทร์ดวงที่2ร่วงเงาของมันก็ได้ทาบทับลงบนผืนน้ำอีกครั้งและเวลานั่นเองที่ทางออกก็ได้ปรากฏให้เห็นเป็นช่องยาวอย่างน่าอัศจรรย์ยุมพลที่ทุกคนบังคับเรือไม่รอช้าก็รีบนำเรือออกทันทีจนในที่สุดพวกเขาก็ออกมาพ้นบ้านหมอกที่ได้ห้อมล้อมปกคลุมเกาะอาถรรพ์นั่นอย่างปลอดภัยโชคดีแล้วพวกเราปานตะโกนขึ้นแต่ร้องฮูเรฮูเรอีกครั้งอย่างโปร่งหัวใจฮูเรฮูเรทุกคนตรงเข้าไปบีบมือซึ่งกันและกันและมีคำถามคาใจมากมายที่อยากจะถามเช่นใครที่เป็นคนแรกที่เห็นเกาะนี้แล้วสมบัติที่เอามานี่มันเป็นของใครกันแน่ทุกคนได้แต่เก็บคำถามนี้ไว้ในใจและก็คิดว่าจะค่อยๆถามกันเมื่อกลับถึงบ้านที่พังงาโดยที่ถ้าทุกคนได้เลี้ยวมองไปหลังเรือสักนิดอย่างสังเกตพวกเขาอาจจะช็อกก็ได้เพราะว่าที่ท้ายเรือใกล้ๆกับหางเสือนั่นร่างของเจ้าอมนุษย์สีเขียวตนหนึ่งได้เกาะติดมากับเรืออย่างเงียบเชียบแต่มันก็ได้จ้องมองขึ้นไปบนเรืออย่างอาฆาตแค้นน่ากลัวอย่างที่สุดโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยโอ้พระพุทธคุณช่วยแต่โปรดช่วยพวกเขาให้รอดปลอดภัยตลอดรอดฟังด้วยเถิดสาธุจบ